ก็จะมีหิมะอยู่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง โดนแดดละลายไปหมดแล้วโอ้โหแข็งโป๊กเลยคืนนี้น่าจะตกหนักนะเราจะขึ้นไปจุดชมวิวข้างบนนู่นสถานที่พักแล้วเตรียมไปคานาซาวะต่อกินอาหารรสเด็ดกับตับตุ๋นถึงแล้วตลาดโอมิโจมาร์เก็ตเดี๋ยวเราจะไปกินหอย ใช่มันอยู่ไหนวะนี่ตัวจะพาไปกิน หอยก็เริ่ม หอยยักษ์ หอยยักษ์บึ้มไม่รู้เขากินกันยังไงนะลองตัวใหญ่มากเลยอร่อยมากฟินอร่อยพร้อมโชยุอ่ะใส่โชยุหน่อยโอเคซอสม่วง ดูดเลยเหรอ3 กล่องอย่างนุ่มมันเต็มปากเลยโคตรเด็ดเสียสุดยอด
しい到着になります。これを忘れ物ないよう注意ください。มา อุ้ยโอ้มันดูดมือแกทุกลุกเลยอ่ะ มา ตัวใหญ่นี่มันเจ๋งเลยนะโอ้ ดูดรวบเลยดูดิตัวใหญ่นี่ โหเดี๋ยวมันกัดหรอ ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่นี่มาหาพี่นะน้องเร็วโอ้โหตัวนี้ ดาวทาวน์มาสู่โอซาก้า